สวัสดีค่ะพามาดูสวนผักกันต่อนะคะน้องไก่นะคะอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะคะนี่น้องไก่มาตอบแปลงผักแปลงนี้กันนะคะแปลงนี้เป็นมันฝรั่งนะคะส่วนแปลงนี้ก็เป็นกวางตุ้งแปลงนี้ต้นจะโตหน่อยนะคะแต่ว่าก็เริ่มออกดอกแล้วเหมือนกันส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะอันนี้เป็นชุดแรกที่ปลูกเอาไว้เก็บกินหลายรอบแล้วค่ะนี่แตกแขนงแล้วนะคะผักคะน้าส่วนแปลงนี้ก็จะมีผักสลัดนะคะอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็มีฟางตุ้งสีม่วงนะคะอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ปลูกหัวโคลบี้นะคะต้นยังเล็กๆอยู่นี่นะคะหัวโคลบี้ไปข้างหน้านี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะปลูกผักบุ้งเอาไว้ส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้งทั้งแปลงเลยค่ะยาวไปนู่นเลยนะคะผักบุ้งแปลงนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะที่ปลูกเอาไว้แต่ปีที่แล้วต้นเริ่มจะใหญ่ๆใบเริ่มใหญ่หมดแล้วนะคะนี่แล้วก็แปลงนี้ก็จะมีผักบุ้งนะคะมีปลูกผักบุ้งอีกแปลงตรงนี้ก็มีสลัดนะคะผักสลัดนี่แล้วก็มีปลูกถั่วลันเตานะคะแซมต้นยังเล็กๆอยู่นะคะนี่ถั่วลันเตาไม้ทางนี้ก็เป็นถั่วลันเตานะคะแต่ว่าปลูกไว้ชุดแรกนะคะต้นจะใหญ่เริ่มออกดอกแล้วค่ะมีเลดิสด้วยนะคะเลดิสสีแดงนะคะเริ่มลงหัวแล้วเหมือนกันค่ะเดี๋ยวมาเก็บกินได้ถั่วลันเตานะคะเริ่มออกดอกแล้วแปลงนี้ก็เป็นถั่วลันเตาเหมือนกันนะคะนี่แต่นี้ปลูกถั่วลันเตาทั้งแปลงเลยนะคะแล้วก็มีปลูกเลดี้อยู่ข้างๆนะคะก็เริ่มลงหัวเก็บกินได้แล้วค่ะส่วนแปลงนี้เป็นผักบุ้งอีกนะคะผักบุ้งทั้งแปลงเหมือนกันแปลงนี้ก็จะมีผักกุยช่ายนะคะแล้วก็มีปลูกมะเขือไกลๆนู้นก็เป็นผักสลัดนะคะอันนี้ก็ปลูกมะเขือเอาไว้มีเลดิสนิดนึงนะคะนี่หัวเลดิสหัวสีม่วงหญ้ารกมากเลยนะคะไม่ได้มาถอนไม่ไหวไม่ค่อยมีเวลาแปลงนี้เป็นพริกนะคะปลูกเอาไว้เจออากาศหนาวต้นแก้งๆนะคะไม่รู้จะโตหรือเปล่าตรงนู้นก็เป็นผักสลัดแล้วก็แปลงนี้ก็เป็นผักสลัดทั้งแปลงเลยปลูกเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะผักสลัดชุดนี้ใบเริ่มใหญ่ๆหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดอายุเขาแล้วค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมาถอนทิ้งส่วนแปลงนี้เป็นมะเขือนะคะแล้วก็มีพริกแปลงนี้แล้วก็แปลงนู้นก็เป็นพริกเหมือนกันนี่นะคะพริกขี้หนูแปลงนู้นก็เป็นพริกเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นผักสลัดอยู่ในดงหญ้านะคะหญ้ารกมากเลยไม่มีเวลามาถอนปล่อยเขานะคะปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทนอากาศหนาวได้รอดอากาศหนาวมานี่นะคะผักสลัดแล้วก็มีปลูกมะเขือแซมไปแล้วนะคะมะเขือต้นเล็กๆไม่รู้จะ
งามหรือเปล่าอ่ะเจออากาศหนาวไปหญ้าปลูกปนกับหญ้านะคะอยู่กับหญ้าเนี่ยนะคะปลูกยาวไปนู่นน่ะเห็นนะคะผักสวนผักในอเมริกานะคะขยันปลูกก็ได้กินผักตลอดนะคะมีผักกินไม่อดค่ะ